ที่รวบรวมสาระน่ารู้ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบริษัทของเราหลังจากที่พวกเราได้ปล่อยทีเซอร์และเข้าไปหาชาวเมโทรซิสเต็มถึงที่เกี่ยวกับการรณรงค์การใช้สัญญาณไฟจราจรไปแล้วนะคะปัจจุบันบริษัทของเราได้ทำการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพื่อความปลอดภัยให้กับพนักงานทุกท่านซึ่งสามารถลดปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองสร้างจิตสำนึกในการเคารพกฎจราจรและเป็นการจัดระเบียบการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพและเราค่ะมาดูภาพบรรยากาศที่พวกเราได้ไปรณรงค์ภายในองค์กรกันนะคะไปกันเลยค่ะกฎข้อบังคับคุณก็ควรปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะหลังจากที่ดูภาพบรรยากาศกันไปแล้วนะคะเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเมโทรซิสเต็มกันนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะค่ะอยากให้พี่ยุ้ยค่ะพูดถึงข้อดีของการมีสัญญาณไฟจราจรค่ะคือสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมันทำขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของพนักงานหรือของคนข้ามถนนการที่เรามีสัญญาณไฟจราจรหน้าบริษัทเราเนี่ยก็คือทำให้ช่วยให้เราปลอดภัยจากการข้ามถนนมากขึ้นนะครับผมแล้วก็คือเป็นการเคารพกฎจราจรด้วยเพราะว่ามันก็เป็นการข้ามทางม้าลายมันได้ประโยชน์หลายส่วนนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่ามันช่วยในเรื่องของชีวิตเราด้วยถ้าเราข้ามที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นระเบียบด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็คือเราก็ต้องเซฟตัวเราด้วยก็คือต้องมองซ้ายมองขวาด้วยอะค่ะก่อนที่จะข้ามถนนทุกครั้งอะค่ะดังนั้นทุกคนจึงควรมีจิตสำนึกที่จะเคารพสัญญาณไฟจราจรและรู้จักใช้ทางม้าลายเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับช่วยพูดรณรงค์ให้ทางพนักงานบริษัทเราค่ะใช้สัญญาณไฟจราจรนิดนึงค่ะอันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนก็คือผู้บริหารของเมโทรซิสเต็มที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของตัวนี้แล้วก็ทำตัวนี้ออกมาเนี่ยทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ออกมาให้พนักงานทุกคนเวลาข้ามถนนนะครับก็ชวนกันข้ามที่ตรงทางม้าลายนะครับก็ไปศึกษาวิธีการกดการอะไรมันไม่ยากครับมันมีแล้วเราก็ต้องใช้เนาะพี่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันใช้การที่เราทำไฟจราจรขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อพนักงานทุกคนแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้ได้ก็อยากให้ทุกคนเวลาจะข้ามไปทานข้าวหรือจะข้ามไปซื้อของอะไรที่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าไปตัดหน้าเขาเลยเรามาข้ามจากตรงจุดที่เขาทำให้ดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าเมโทรเราบริษัทเราก็สร้างให้เราก็ควรจะใช้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวท่านแล้วก็ก่อชุมชนด้วยครับผมขับถนนให้ปลอดภัยจงใช้สัญญาณไฟจราจร